ได้อีกตัวแล้วครับกำลังไซส์งามๆเกาะตะลุเต่าสายยงบอกโดยโอ้โหสวยไซส์ครึ่งโลหน่อย2 ตัวโลดิ้นดิสวยงามครับตอนนี้ก็ได้เวลาเย็นแล้วฮะประมาณ4 โมงเย็นแต่ปลาก็เริ่มกินห่างตัว ช่วงเมื่อกลางวันก็กินถี่มาก เดี๋ยวลองดูผลงานสำหรับทริป1 วันนะครับมาเช้าเย็นกับหมายไตยงตกปลาหน้าดินเขื่อนศรีเดี๋ยวดูผลงานครับไซส์สวยๆ2 ตัวโล3 ตัวโลช่วงบ่ายกินถี่มากปั้นเหยื่อสับแทบไม่ทันนี่ครับมันตัวเกือบโลมีไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยถ้าสนใจตกปลาหน้าดินนะครับช่วงนี้น้ำขึ้นก็จะเป็นเกมปลาเล็กแบบไม่เหงาครับปลากระมังปลาตะเพียนก็มีปรากฏหลงมาตัวหนึ่งปรากฏตัวหนึ่งแล้วก็น้องทัดไปตีชะโดเมื่อเช้าได้มาตัวชะโดป๊อกว่าจะปล่อยแต่ปล่อยไม่ได้แล้วเพราะมันไม่ว่ายน้ำแล้วครับก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ